我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。เช้าวันนี้เราอยู่ที่ภูป่าปอนะฝนตกเชียวแล้วสภาพจะไปดูฟูจิเลย ต้องมองไปทางนี้นะของภูหลวงนะครับภูหอเนี่ยก็สภาพก็คือฝนตก6:31อากาศมันเย็นมากเลยขับรถมาทั้งคืนก็นี่ก็คือรถที่จะเห็นรถพวกรถอีแท็กที่จะพาขึ้นนะก็คือเสียค่าใช้จ่ายคือคนละ60 บาทเด็กฟรีนะก็ตอนนี้ก็คือตัดสินใจยังไม่ขึ้นเพราะว่าขึ้นไปก็คงไม่เห็นอะไรนะครับเพราะมันหมอกลงขนาดนี้แถมยังฝนตกด้วยยิ่งเขาบอกว่าชั้นที่4เนี่ยมันจะมี4จุดชมวิวนะถ้าชั้นที่4เนี่ยก็จะต้องเดินจากชั้นที่3ขึ้นไปมันลื่นนะก็คือรอให้ฝนหยุดดีกว่าหรือเรานอนรอในรถแล้วก็เดี๋ยวว่ากันใหม่6 โมงครึ่งยังไงจะดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่เห็นอยู่ละเมฆหมอกหนาตึ๊บเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาขึ้นไปดูกันแต่ยังไงคงขึ้นแหละอย่างเงี้ยตอนนี้เราออกแล้วได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับกี่โมงเนี่ยเฮ้ย9:01 นาที9:01 นาทีนะทางโรยตักบรรยากาศนะฝนก็ยังไม่หยุดนะครับแต่ว่าก็มาเรื่อยๆซาลงบ้างนะแต่ว่าเรามาหน้าฤดูพายุนะตอนนี้พายุมาก็ทำใจละฝนเปลี่ยนฤดูอ่ะไม่โอ้หมาไม่ชอบ ชอบนะเสียงดังนะเสียงดังยิ่งกว่าออฟโรดอีกว่าฟอร์จูเนอร์ขึ้นไม่ได้เนี่ยก็เชี่ยวชาญจริงๆแหละคือคุณลุงคนขับบอกว่าหลังลอยนะเลยต้องให้ช่วยมานั่งข้างหน้าเพื่อถ่วงน้ำหนักดินมันจมนะดูดินจมหมดเลยฝนก็ลงหนักเลยนะไม่ปราณีเลยขึ้นไปคงหมดเลยโอ้โหตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่1นะป้า
แต่ถ้าจะเข้าไปไม่ได้มองไม่เห็นอะไรเลยปกติจะเห็นวิวอะไรอะครับคุณลุงภูขี่ครับภูอะไรนะภูขี่เหรออ๋อเหรอโอ้เดี๋ยวลองเดินดูป่าเละโอ้ยฟ้าฝนไม่เป็นใจให้เราเลยมาเที่ยวครั้งนี้โอ้พายุเข้าพอดีเด็กๆเป็นไงหนาวไหมเอามิ้นหนาวจนออกกำลังกายด้วยการเต้นแล้วนะคะคุณลุงรถอยู่นี่ตรงนี้มีป้ายฟูจิเมืองเลยลมแรงมากครับตอนนี้ทุกคนหนีอยู่ใต้ร่มหมดแล้วสนุกเราเก่งมากเลยค่ะเขาเริ่มยังไงไม่หวัดแน่ไม่หวัดหรอกแข็งแรงโอเคไม่ไปเลยเพื่อรูปสวยนะเมื่ออยู่กับเจ๊ลูกเมื่ออยู่กับเจ๊ถ่ายรูปออกมาสวยแค่ไหนคุ้มค่าการออกไปไหม我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，你脸上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道。你就ฝนไม่มีเป็นใจเลยโอ้มีสินค้าด้วยปูปลาปอกสนภูเขาน่าจะเป็นจุดที่สองที่สองเนี่ยถ้าสามนี้ต้องเดินขึ้นไป4หมายความว่าไงนะ3 4ต้องเดินเหรอ3ก็ต้องเดินขึ้นไปเหรอเดินจาก3ใช่ไหมฮะอยากถ่ายไหมเอาในตรงนี้ถ่ายไหมอันนี้จะลงผ่านไหมอ๋อแล้วไป3ก่อนก็ได้ฮะลุงเด็กๆว่าอยู่ตรงนี้ไม่ยกมือไปละขึ้นไปดู3 4กันนะครับมาแล้วนะถ้าไม่ปลาถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ใช่นะชุดเราเตรียมแล้วกันฝนมาดูกันสวัสดีค่ะตอนนี้เรามาอยู่จุดที่3ของจุดชมวิวของภูป่าเปาะนะคะแล้วจุดที่3ก็จะมีเขาเห็นกันว่าด้านนี้จะเป็นรูปผู้หญิงนางนอนไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีหมอกเต็มไปหมดเลยแล้ววันนี้ก็ฝนตกมากเลยตรงนี้ก็คือผู้หญิงคนท้องนอนยาวไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้จะเป็นรูปร่างของผู้ชายค่ะด้านนี้นะคะเหยียดเท้าไปด้านนี้ว้ายฝนน่าจะเห็นกันหน้าเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดที่4นะดูป๊าโอ้โหป๊าจัดเต็มมากเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดที่4ค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นจุดชมวิวที่4ของภูป่าเกาะนะคะมันก็จะมีน้ำไหลลงมานิดนึงเป็นน้ำฝนนะจ๊ะอีกรสชาตินึงนะสำหรับภูป่าเปาะในหน้าฝนนะที่ขึ้นเป็นจุดชมวิวที่4ที่ลุง
ไม่ไกลนะไม่ไกล2 หมายิ้มหาหมาให้เจอแล้วกัน ที่มาของชื่อภูป่าเปาะก็คือ ต้นไผ่นี่นะพันเปาะซางนะนั่นแหละเป็นที่ชื่อเป็นที่มาของชื่อภูป่าเปาะนะฮะถึงแล้วเหรอไหนอะโหโอ้ยเล่นมุกโอ้มันชันจริงนะเล่นโนมีเสียงหอบเกิดขึ้นอีกแล้วนี่ดูโอ้ยตั้งแต่นี้ไปก็จะไม่มีบันไดละจะเป็นทางที่อยากขึ้นไป โอ้แสดงว่ามันจะเดินง่ายขึ้นเอาเล่นไปเดิมฝนตกโอ้ยไหนฟูจิไหนฟูจิซังเฮ้ยโอ้ยเราแน่ต้องหันไปทางภูหลวงนะภูหอภูหลวง10 กิโลแบบนี้หานกเขาสรุปไม่เห็นอะไรเลยโอ้มาหน้าฝนนะชวนช้ำใจผมมีสกายวอล์กด้วยผู้พิชิตภูป่าเปาะเย้ต้องเย่ซะหน่อยหูยังหอบอยู่เลยสุดยอดเลยถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปกันไหมหมอกขาวจั๊วเลยไม่เห็นอะไรเลยครับ ภูป่าเปาะในวันที่ฝนตกถ้าเป็นวันฝนฟ้าไม่เป็นใจนะแต่เราก็พิชิตได้นะยอดภูป่าเปาะนะครับ ก็นี่ก็จะคงปิดทริปที่ภูป่าเปาะนี่แหละนะเพราะว่าไม่เห็นอะไรเลยหมอกก็มีแต่หมอกมองไปไหนก็มีแต่หมอก มันอยากดูยอดฟูจิเมืองเลยโอ้มาไม่ได้ง่ายนะครับ ก็ยังไงก็แนะนำว่าให้มาช่วงหน้าหนาวแล้วกันจะไม่ค่อยมีหมอกมีแต่ความหนาวเย็นนะที่เรามาปลายฝนนะไม่ค่อยมีฝนจะมี มาปลายฝนแล้วนะโอเคบายบาย เรากำลังจะกลับแล้วเป็นทางที่ลำบากนะคะทางวิบากค่ะอย่างที่บอกค่ะต้องเชี่ยวชาญโอ้โห รู้จักพื้นที่ของทางค่ะหลงค่ะไว้ค่อยมาซ่อมใหม่ ผมต้องหาโอกาสมาซ่อมใหม่นะไกลมากไม่แน่เมื่อโตแล้วอาจจะพามา ต้นไม้ล้มนะคะ ผ่านไม่ได้เราต้องไปอีกทางหนึ่งว่าจะไปดูอะไรอะน้ำตกเพียงดินน้ำตกแต่ว่าไปไม่ได้แล้วเลยจากน้ำตกเพียงดินมาหน่อยก็จะเป็นสวนหินป่าสวนหินผางามนะนี่ตรงนี้จะมีเป็นถ้ำไฮไลท์นะสวยดีนะฝนแรงมากเลยนะเพราะมันอยู่ในป่าตรงนี้เป็นสวนหินผางามปกติเขาจะมีให้เดินป่าด้วยนะก็ประมาณ500 เมตรอะไรเงี้ยขึ้นไปบนยอดนะครับแต่ก็บรรยากาศอย่างนี้คงไม่ได้นะเราไปต่อแล้วครับตรงนี้นะจะมีศูนย์บริการท่องเที่ยวก็ปกติก็มาจ่ายเงินตรงนี้นะครับแล้วก็มีพานั่งรถอีแท็กขึ้นไปนะเพื่อขึ้นไปจุดยอดด้านบนหรือว่าจะเดินป่าเอาก็แล้วแต่ตอนนี้ฝนตกขนาดนี้ไม่มีใครมาแล้วไปต่อเลยเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะจังหวัดเลยค่ะตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปยอดภูเนี่ยค่ะแผนที่ของเขาแล้วเราเข้าอุทยานมาคือผู้ใหญ่คิดคนละ40 บาท2 คนก็80แล้วเด็กคิดคนละ20 บาท3 คน
ก้อนนั้นแหละเต่าอยู่ลอยอยู่บนชมวิวเห็นเต่าโอ้แต่หมอกหนาซะไปหมดเลย ตอนนี้เหมือนว่าเราอยู่ในชั้นเมฆนะคะ แล้วพอเปิดออกไปมันก็จะมีเหมือนละอองน้ำเล็กๆเล็กๆจะว่าฝนก็ไม่ใช่จะว่าเป็นน่าจะเป็นละอองน้ำเหมือนเขาเรียกอะไรฝนปล่อยๆละอองอย่างเงี้ยแล้วมองไม่เห็นทางเลยดูสิประมาณ100 เมตรนะมองด้วยตาเปล่าที่มองไม่เห็นทางเลยเมื่อกี้เราได้แวะข้างทางก็คือหินเต่ามีรถมาเห็นไหมไม่ค่อยเห็นรถเลยโอ้มีรถมาไปไม่เห็นรถเลยเรากำลังจะขึ้นไปยอดภูเรือนะคะแล้วเราก็จะไปนั่งรถ2 แถวต่อขึ้นไปคนละ10 บาทเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหหนามากเลยมองโอ้โหหนามสุดเลยอะ โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว โอ้ยด่านตรวจลานกลางเต็นท์ ตัวตัด จอดรถ โอ้ยไม่เห็น ไม่ไหวมันไกลไปก็ตรงนี้ต้องเดินเข้าไปอีกนะตรงนั้นเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะเดินเข้าไปยอดภูเรือ อันนี้คือ700 เมตร740 เมตรแต่ถ้าเรานั่งรถ2 แถวไป900ครับพี่เห็นบอกมีรถเข้าไปรถบริการที่อยู่นู่นนะครับ อ้าวไหน มองไม่เห็นเลย ต้องขับลงไปเหรอ ครับขับลงไปก็ได้ครับ หรือจะจอดตรงนี้ก็ได้เดินไปไม่ไกลครับ จะมี4 แยกกั้นนะครับแล้วก็เดินไปขวามือ อ๋อมีรถอยู่ตรงนั้นเหรอ ครับรถบริการจะอยู่นู่นนะครับ อ๋อครับผม ครับ โอเค ก็คือขับลงไปก็ได้เนาะ ขับลงไปก็ได้หรือจอดนู่นก็ได้เดินก็ไม่ไกลเดี๋ยวแต่ครับ อุ้ยหนาว เดินไม่ไกลมองไม่เห็นทางเลยพี่ ขับไปก็ได้มั้งไม่ลำบากครับอ๋อครับพี่ไอทางเดินนี่มันทางลำบากไหมพี่ มันก็ผูกขาดหน่อยละครับช่วงนี้ อ๋อเอารถไปดีกว่านะง่ายดีโอเค รถบริการดีกว่าครับ อ๋อครับพี่ครับโอเคโอ้โหดูหมอกอันนี้เป็นรถขึ้น2 แถวนะครับขึ้นยอดภูคนละ10 บาทนะโอเคฝนตกนะให้โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเป็นคันไหนออกครับขึ้นรถแล้วนะครับโอเคโอเคขับรถขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โห หมอกนี่หนาเมา เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยครับ เรื่อง Silent Hill มองไม่เห็นทางเลยฮะโอ้โห ไม่เห็นทาง ในระยะประมาณ50 เมตรนี่มองไม่เห็นนะครับ ดูนะคะถ้าเกิดลงอันนี้ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถนะคะ แล้วก็พอมองไปข้างหลังนะคะมองไม่เห็น ไม่หนาวไหม บางทีจำทางไม่ได้ด้วยจำทางไม่ได้ด้วยว่าเรามาทางไหน กับ ป้าเดี๋ยวขึ้นตรงนั้นอะ ถึงแค่บนยอดอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้ว คือทุกคนเห็นป้ายไหมเราไม่เห็นเลย สีขาวไปกับหมอกเลย โอ้ สุด 16 หนาว อง ใน ศา สยามนะครับ16 องศาเลย นะคะ โอ้โห เฮ้ยเจ๊จำน้องก่อนแม่ไปถอดเสื้อกัน อุณหภูมิตอนนี้ก็16 องศานะโอ้โหเสียงลมแรงมาก มองแทบไม่เห็นทางอะไรเลย แต่อะไรไม่รู้ โอ้ยหมอกก็สวยไปอีกแบบนะ แต่ตอนนี้คือไม่เห็นอะไรเลย นี่คือข้อเสียของมันนะคะ ไม่ใช่ข้อดีของมันแล้วนะคะตอนนี้ ส่องหน่อย แต่มันจะเป็น ไหน ละ ไหน ออ เป็น ง ยังไง เนี่ย โอ้ไปลองน้ำนะ เป็นละอองน้ แม่คดิ้งหรือเปล่า ำไป 16 องศาเองยังไม่เป็นหรอก ไม่เป็น โอ้ยลมแรงมาก ฝนฟ้าแล้ว พี่คนรถบอกให้เดินขึ้นไปบนนู้นนะครับ ห้ามบินโดน
ที่อันนี้คือหินพระศิวะนะ คนทำ อืม เดี๋ยวเข้าไปดูไหมล่ะอัสหินพระศิวะโอ้เมื่อ 400 ล้านปีที่ผ่านมาพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน แต่ว่ามีการยกตัวเป็นที่ราบสูงอีสานกว่าไปด้วยหินทรายเป็นส่วนใหญ่ ด้วยแรงน้ำฝน แรงลมได้กัดกร่อนที่ส่วนที่อ่อนออกไป เหลือแต่ส่วนที่กลายเป็นหิน ซึ่งมีรูปร่างแปลกและมหัศจรรย์จนถึงทุกวันนี้ ใช่เป็นงูช้างอ่ะ ไปต่อไปนู่นงวงจ้างเหรอโอเคไปก็โอเคหินพระศิวะก็โอเค คือว่าไม่ใช่ช้างเหรอ ช้าง ช้างปะ ไม่ใช่พิคเนตไปเถอะ ช้างนี่ตานี่งู เหมือนช้างไป ใช่สิเหมือนช้าง อุ้ยนี่ออกเฟิร์นแปลกๆดูดิเนี่ยเห็นปะเป็นฝอยเฟิร์นอ่ะโอ้ยไปดูวิวต่อ มองไม่เห็นนะคะไอ้ช่วยหน่อยดิ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือโอ้ยจิ้งเหลนน้อยนี่นะคะ โอ้ยโคตรใหญ่เลย อันนี้ไม่ใช่เหรอ หลับเลยนอนหลับเลย นอนนะ นอนจังนะนอนจังนะนะ เดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นใหม่นะ เอา ให้ พอ ไม่เล่นมันหนีแม่เล่นฟาดคนเดียวหมดเลยขันยังเลย ดีเจ ขอ แล้ ย่าว หน่อยนวดให้แม่ ไม่หมดแรงแล้วใช่ไหม ตายอยู่นี่มาตาย โอ้ข้างบนนั้นมียอดอะไรอยู่ไม่รู้ น่าจะเป็นยอด นี่แสดงให้เห็นนะ ว่าเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ อู้ตกใจภูเขาโดนมาดอภูผากบภูเขียวภูผาศาสตร์ภูโปกภูเปาะภูคลั่งภูหาดไทยผาโลนนอข้างบนนี้มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกหน่อยโอ้โหเขาโพลนไปหมดมันยอดอะไรมันก็มีพระพุทธรูปอยู่นะอัฐิธาตุพระมงคลธรรมธานีหลวงปู่มังคะโลอดีตเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีและสระบุรีท่านอธิษฐานอยู่ที่นี่นะพระองค์นี้ชื่อพระพุทธรูปนาวาบรรพตชาวบ้านช่วยกันสร้างตั้งแต่ปี 20 เดือนธันวาคมนะ 20ตรงนี้เป็นจุดยอดสูงสุดนะครับ ยอดภูเรือย อดภูเรือ สูง 1,365 เมตรนะโอเคน่าจะสุดแล้วมาถึงจนตรงยอดแล้วล่ะ เราก็คงกลับแล้วโอ้ยมีแต่หมอก ไม่เห็นอะไรเลย ต้องไปบนฟ้าให้เป็นหมอกขาว โอ้ย ไม่รู้อะไร คนมาพอดีก็ภูเรือก็คงมีเท่านี้นะแล้วก็หมอกจัดๆอย่างนี้แหละ ตอนนี้กี่โมงแล้ว3:41เราจะไปภูสวนทรายต่อนะโอเคใช่ภูสวนทราย แล้วก็จะทะลุไปอุตรดิตถ์เลย แล้วก็ค่อยขึ้นเหนือ ไม่รู้ว่าไปได้ถึงไหนค่ำไหนนอนนั่นอยู่แล้ว เรานักเดินทาง นักท่องเที่ยว เอาที่เที่ยว สรุปก็คือค่าขึ้นเนี่ยต่อรอบนะครับ10 บาท ไปกลับก็60 3 คนนะเด็กไม่ได้คิดถ้าคือรอบละ10 บาทอ๋อขึ้นลง10 บาท10 บาทเป็น20นะโอเคโอ้ยให้ดูอีกทีว่าวิวมันสุดทางมองอะไรไม่เห็น อะไรเลยทำเลยค่ะคุณเห็นพวกเราไหมคะ
ไม่เห็นอะไรแล้วฟ้าก็ไม่เห็นพระอาทิตย์ก็ไม่เห็น ไม่มีอะไรวันนี้พระอาทิตย์บอกว่าขอพักผ่อนหน่อยนะทำงานหลายปี โอ้วัดเอามาดูกันหน่อยนี่มีนาคปลกด้วยนี่อะไรอ่ะว่ามีอุโมงค์อะไรด้วยอ่ะแล้วให้จอดรถที่ไหนอ่ะอุโมงค์อะไรมืดๆเดินเข้าไม่ได้ด้วยอ่ะเอ้ยแล้วรถขึ้นไปยังไงรถจอดไหนนี่คืออะไรโอ้สวยงามแล้วเนี่ยโอ้ดูดิไม้สักสวยเหมือนกันนะโอ้หนูกลัวทำไมอะลูกโอ้ดูดิสวยว้าวโอ้สวยนะไปถ่ายรูปกันโอ้สวยจริงเว้ยที่แรกนึกว่าไม่มีอะไรเป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งเลยนะครับนี่สร้างได้อลังการดีเจดีย์ตรงนี้เป็นโบสถ์ไม้สักนะสวยงามวิจิตรดีนะที่นี่การสร้างต่างกับปานีตข้างในโบสถ์พระก็สวยงามมาก我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳。 คืนนี้เราพักกันที่อะไรนะอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะน้ำตกภูสอยดาวก็เนื่องจากว่าตลอดเส้นทางที่เราขับมาตั้งแต่ภูเรือมาถึงภูอะไรนะภูสันทรายแล้วก็ ภูอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วก็มาถึงเนี่ยภูสอยดาวไม่มีเมืองเลย ก็เลยจำเป็นจะต้องนอนอุทยานก็รีวิวซะเลยนะมี2 ห้องนอนนะครับนี่มีเตียง2 เตียงอันนี้สองเตียงนะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นแบบ แก๊สนะร้อนดีเหมือนกันนะตอนนี้ปึ้งเลยตึ้มไฟจะติดนะครับเราแรงไปนิดนะครับต้องหลีไฟลงหน่อยโอ้โหรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนเลยนะครับมันร้อนควันแรงมากเลยควันออกเลยก็พอดีต้มแรงไปนิดนึงนะแรงไปปรับอุณหภูมิตรงนี้นะครับปรับอุณหภูมินี้ส่วนตรงนี้จะเป็นปรับความแรงของแก๊สนะครับว่าให้มันฟูมากฟูน้อยนะโอเคจบการรีวิวอย่างน่ากลัวไปแล้วนะครับโอ้แต่ว่าแล้วก็ที่มีส้วมมีชักโครกนะแล้วก็นี่สบู่อาบน้ำสบู่เหลวมีให้นะครับและทีเด็ดกว่านี้ก็คือวันนี้ปรากฏว่าเข้ามาเนี่ยไฟดับเจ้าหน้าที่บอกอุทยานบางทีไฟดับถึง4 วันเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่าเรามาดึกแล้วนะข้างทางก็ไม่มีอะไรกินเลยก็เลยจำเป็นที่จะต้องต้มมาม่ากันแล้ววันนี้แล้วไฟมันก็แบบมาแค่แบบไม่เต็มเฟสมันก็คือแบบเนี่ยมีขึ้นลงขึ้นลงไฟก็จะดับติดมีไฟใช้ไม่ได้เนี่ยแสงสว่างใช้ได้แค่ห้องน้ำอย่างเดียวเราก็เลยเรามี power box อยู่ก็เลยยังโชคดีว่าให้มีไฟแล้วก็มีพวกที่ชาร์จถ่านอะไรได้นะในส่วนของแสงสว่างไฟก็มาได้ครึ่งหนึ่งคือพอได้กับพวกไฟเล็กๆนะก็โอเค
คืนนี้ก็นอนนี่ แล้วโครงการก็คือจะเก็บตาสแตมป์ภูสอยดาวต้นสักใหญ่แล้วก็ลำน้ำน่านนะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอุตรดิตถ์ขึ้นไปจนถึงเชียงรายนู่นเลย เป้าหมายของเราโอเค ก็ยังไงคืนนี้คืนที่2การเดินทาง ก็ไม่ไหวละต้องหาที่นอนพักผ่อนนะเป็นลมเย็นนะที่นี่เย็นมากเลยอุทยานภูสอยดาวเนี่ยมันจะมีส่วนในโซนของน้ำตก แล้วก็โซนของที่ทำการนะมันจะแยกกันนะครับก็ที่นี่ก็พูดถึงในแง่ว่าความสูงเนี่ยยอดภูสอยดาวนี่ 2,102 ก็เป็นอันดับ4ของประเทศเลยนะก็มันก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับดอกงอนนาคนะน้ำตกภูสอยดาวน้ำตกสายทิพย์ก็มีนะนี่โอเคก็คงไม่มีอะไรละเผื่อมีโอกาสก็คงเป็นหนึ่งใน destination ของหลายๆคนที่ชอบเดินป่าก็คือพิชิตยอดภูสอยดาวนะไปถ่ายรูปทุ่งงอนนาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่ความสูง 1,633 เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลโอเคอิ่มแล้วเหรอชะอิ่มแล้ว โอเคก็ห้องอุทยานก็สุขสบายอะแต่ปัญหาว่าวันนี้มันไม่มีไฟคือละ600เสียได้เป็นข้างนอกนี่ได้ทั้ง Wi-Fi ได้ครบแล้ว ได้แอร์ด้วยแต่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องแอร์นะเพราะมันหนาวอยู่แล้วก็ไม่งั้นก็คงลำบากที่จะขับก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆแล้วเพราะมันเส้นทางที่เราเลือกไว้เป็นแนวทางป่าหมดเลย Google Map พาเที่ยวป่าอย่างเดียวเลยขับมานี่ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาอย่างเดียวเลยแทบไม่มีเวลาเลยที่จะเปลี่ยนเจอเมืองแทบจะไม่มีเจอเมืองเลยออกจากภูเรือที่เป็นเมืองใหญ่ที่เหลือนี่มีนาแห้วเมืองสุดท้ายแต่ไม่ได้ใหญ่เท่าภูเรือนะมันก็พอให้เห็นรีสอร์ทแต่ติดต่อไปเขาก็ไม่รับสายนะก็คงปิดรีสอร์ทแหละมีแค่รีสอร์ท2รีสอร์ทเท่านั้นก็คงเลยเนี่ยมาจบลงที่อุทยานภูสอยดาวโอเควันนี้พักผ่อนนะแล้วพรุ่งนี้อาจจะไปเล่นน้ำตกให้คุ้มค่าหน่อยเพราะว่าเสียค่าเข้าด้วยจ้ะโอเคจ้า一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。每天都需要你的拥抱。